ไอทีปัจจุบันสวัสดีครับคลิปนี้มาชมวิธีการบาลานซ์แบตเตอรี่ก่อนประกอบนะครับปกติแล้วถ้าเราโลบาลานซ์ก่อนหน้านี้ที่ผมทำก็คือต่อพ่วงกันเฉยๆแบบนี้เขาจะเกลี่ยประจุให้เท่ากันซึ่งก็แค่นั้นนะครับแต่มันมีข้อจำกัดหรือว่ามีประเด็นอยู่ว่าถ้าเกิดเป็นแบตเตอรี่ใหม่เขายังไม่เคยชาร์จไปจนเต็มเลยนะครับจะมีปัญหาตรงที่ว่าแบตเตอรี่บางก้อนความต้านทานมันยังไม่เสถียรมันจะเต็มเร็วกว่าเพื่อนพอเต็มเร็วเนี่ย BMS หรือ Battery Management มันจะตัดแล้วมันจะทำการเกลี่ยแบตเตอรี่ให้เท่ากันก่อนนะครับแล้วค่อยเริ่มชาร์จใหม่มันจะติดปัญหาวนซ้ำๆแบบนี้ไม่สิ้นสุดนะครับจนกว่าเขาจะเต็มสักรอบหนึ่งกว่าจะเต็มรอบหนึ่งได้เนี่ยก็เดือนหรือ2เดือนเลยนะครับเพราะว่าพอชาร์จไปสักพักหนึ่งตัวโซลาร์ชาร์จเจอร์ของเราเนี่ยจะชาร์จไม่ได้เพราะว่า BMS มันล็อกไว้รอจนเกลี่ยแบตก้อนที่พุ่งเต็มเนี่ยลงมาเท่าก้อนอื่นแล้วค่อยเริ่มชาร์จใหม่มันจะหยุดติดหยุดชาร์จหยุดชาร์จหยุดแบบนี้ครับมันจะกลายเป็นประเด็นของเราตรงที่ว่าทำไมความจุของแบตเตอรี่มันจุได้ไม่เต็มสเปคแล้วบางทีทำไมโซลาร์เซลล์ชาร์จแป๊บๆแล้วมันเต็มเร็วจังเต็มตั้งแต่บ่าย2โมงก็เต็มแล้วมันยังไม่เย็นเลยจริงๆมันควรจะชาร์จได้มากกว่านี้เพราะเอาไปใช้งานมันก็หมดเร็วอย่างเงี้ยครับเนื่องจากว่าตัวแบตเตอรี่แมเนจเมนต์เนี่ยมันเข้าใจผิดมันคิดว่าเต็มแล้วมันก็ตัดนะครับมันยังไม่สมบูรณ์นั่นเองนะครับจากที่สังเกตจาก BMS JK นะครับสังเกตดูตัวหนังสือสีเหลืองที่บอกว่าแบตเตอรี่ fully charge นะครับแล้วก็ตัวหนังสือของแบตก้อนที่2บอกว่า 3.552 โวลต์แล้วนะครับทั้งที่วันนี้แดดแรงมากนะครับแต่โซลาร์ชาร์เจอร์เหมือนเขาหยุดนะเขาไม่จ่ายไฟเข้ามาตอนนี้อยู่ที่95วัตต์ทั้งที่ควรจะเกือบ 1K 1,000 วัตต์นะครับก็แสดงว่ามีการล็อกเอาไว้จากชาร์จเจอร์แล้วชาร์จเจอร์ก็รู้สึกว่าแบตเต็มแล้วเขาก็เลยไม่ปล่อยเข้ามาเหมือนตัวแบตเตอรี่ BMS ไม่รับนั่นเองนะครับรอจนแบตก้อนที่2โวลต์เขาลดลงมาจนถึง BMS ยอมให้ชาร์จเข้ามาใหม่นะครับเนื่องจากตอนนี้ BMS เขาตัดอยู่สังเกตดูสถานะด้านบนนะครับที่เป็นชาร์จออฟชาร์จออนตอนนี้ก็เป็นชาร์จออนหมดละออนทั้งหมดแล้วเหมือนเริ่มชาร์จกลับเข้ามาใหม่นะครับสักพักหนึ่งเดี๋ยวคำว่าชาร์จข้างบนก็จะเป็นออฟดิชาร์จก็จะเป็นออฟเนี่ยครับเขาติดดับสถานะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานี่เป็นสาเหตุหนึ่งของการบาลานซ์ที่โวลต์ต่ำนะครับแบตตัวนี้เป็นแบตก้อนใหม่ทั้ง8ก้อนเลยกลายเป็นว่าเขาต้องมาเผชิญกับการเต็มหรือโวลต์พุ่งแบบนี้ไม่เท่ากันนะครับจริงๆควรจะชาร์จให้เต็มเป็นท็อปบาลานซ์เพื่อที่จะให้โวลต์เต็มรอบหนึ่งก่อนแล้วมีการเกลี่ยประจุของแบตเตอรี่เนื้อแบตเตอรี่ให้เสถียรมากขึ้นนะครับตอนนี้สังเกตดูชาร์จสถานะออฟนะครับพอชาร์จเป็นออฟแล้วมาดูที่ตัวชาร์จเจอร์ก็จะเห็นว่าเขาตัดไฟไม่รับไฟจากแผงโซล่าชาร์จเจอร์ด้านบนทางซ้ายสุดนะครับอยู่ที่95วัตต์เองทั้งที่ควรจะขึ้นไปหลายร้อยเลยนะครับสังเกตดูชาร์จออฟอีกแล้วนะครับที่ชาร์จออนบาลานซ์ออนนะครับก็ต้องรอไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะเคลียร์แบตเตอรี่ก้อนที่2ได้แล้วเขาจะเป็นชาร์จออนเพื่อเปิดรับการชาร์จให้ไฟจากแผงโซลาร์เซลล์เข้ามาใหม่นี่คือปัญหาที่ผมเจอกับก้อน24โวลต์1เซตแรกที่เพิ่งประกอบไปนะครับก็เลยเป็นเหตุว่าทำไมจะต้องท็อปบาลานซ์คำว่าท็อปบาลานซ์ก็คือเราต้องบาลานซ์สูงสุดแบตเตอรี่รุ่นนี้สามารถชาร์จได้เต็มสูงสุดที่เขาแนะนำก็คือที่ 3.65 โวลต์แรงดันเต็มแค่นี้นะครับส่วนกระแสก็ชาร์จเข้าทั้งหมดเนี่ยชาร์จไปเรื่อยๆครับแต่เขาแนะนำว่าความเร็วของกระแสที่เข้าแบตเตอรี่ไม่ควรเกิน 0.2C 0.2 เท่าของ capacity ของเขาก็คือ 0.2 เท่าของความจุหมายความว่าความจุเท่าไหร่ก็เอา 0.2 ไปคูณนะครับตัวนี้30แอมป์รุ่นที่ผมประกอบอยู่ตัวนี้คือ30แอมป์นะครับหมายความว่า 0.2 คูณ 30 ก็ประมาณ6แอมป์โดยประมาณที่เหมาะกับการชาร์จนะครับจริงๆเราให้น้อยกว่านี้ก็ได้นะแต่ว่าจะใช้เวลานานขึ้นก็ปล่อยเข้าไปเรื่อยๆเราอาจจะชาร์จน้อยหน่อยเพื่อความปลอดภัยก็ได้ครับผมก็จะใช้วิธีท็อปบาลานซ์เพื่อแก้ปัญหาที่ผมเคยเจอนะครับผมเจอว่าโซล่าชาร์จเจอร์ของผมชาร์จไปสักพักหนึ่งแบตเตอรี่เต็มนะครับพอไปดูใน JK BMS ปรากฏว่ามันมีแบตก้อนหนึ่งที่มันพุ่งขึ้นไปบ่อยๆพุ่งขึ้นไป 3.65 แล้ว BMS ก็คิดว่ามันเต็มแล้วมันก็หยุดนะครับพอหยุดจนกว่า 3.65 จะลดลงมาเท่าเพื่อนก่อนเราค่อยชาร์จใหม่นะครับเป็นอย่างนี้มาเกือบจะเดือนแล้วนะครับก็คิดว่าไม่น่า
จะโอเคกับการโลบาลานซ์หรือบาลานซ์ปกติที่ผมต่อพ่วงกันเฉยๆมันควรจะมีการท็อปบาลานซ์ก็เลยซื้อเครื่องนี้มาเพิ่มแล้วก็จะบาลานซ์แบตเตอรี่ตัวนี้ด้วยการทำท็อปบาลานซ์ผมขันเรียบร้อยแล้วถ้าเกิดคุณมีวัดบาร์คุณก็ใช้วัดบาร์ให้เรียบร้อยแต่ผมไม่มีวัดบาร์ผมก็ใช้สายไฟทองแดงแบบนี้เส้นใหญ่หน่อยมาเชื่อมต่อแค่นั้นนะครับก็ถือว่าโอเคแล้วให้กระแสเข้าวิ่งได้ก็ถือว่าน่าจะเพียงพอกับการชาร์จประจุเข้าไปแล้วก็เกลี่ยประจุนะครับผมเตรียมการชาร์จไว้ที่โวลต์ 3.65 ก็คือเต็มแม็กของตัวแบตเตอรี่นะครับแล้วก็กระแสที่จะชาร์จก็คือ6แอมป์เป็น 0.2 เท่าของประจุรวมของแบตก้อนนี้นะครับแล้วเราก็จะเตรียมชาร์จขั้วบวกกับขั้วบวกขั้วลบกับขั้วลบแบบนี้ครับคีบเอาไว้บวกฝั่งขวานะครับโอเคพร้อมหลังจากนั้นเราก็เริ่มจ่ายไฟกดเปิดเอาท์พุตของเครื่องนี้เขาก็จะจัดการชาร์จกระแสของเขาเองครับกระแสที่วิ่งเข้าก็คือ 2.1 แอมป์นะครับประมาณนี้ส่วนโวลต์ก็คงที่อยู่ 3.65 ก็ปล่อยเข้าไปเรื่อยๆนะครับเราจะบาลานซ์ที่ Top Voltage นะครับเขาเรียกว่า Top Balance Battery Lithium Phosphate หรือแบต LFP เพื่อจบปัญหาของการใช้ Active Balance หรือใช้บาลานซ์ของ BMS แล้วมันไม่เพียงพอมันใช้ไม่ได้มันต้องเกลี่ยจนกว่าจะจบจนกว่าจะเต็มสักรอบหนึ่งส่วนใหญ่จะเกิดกับกรณีที่เป็นแบตเตอรี่ใหม่ครับตอนนี้ผมก็เจอปัญหานี้อยู่ก็เลยต้องใช้วิธีท็อปบาลานซ์นะเป็นวิธีที่ถูกต้องและเหมาะสมที่สุดผมเจอปัญหาว่าตัวแผงโซลาร์เซลล์ของผมเนี่ยเวลาที่เขาพยายามที่จะสร้างกระแสแล้วจ่ายให้กับโซลาร์ชาร์จเจอร์นะครับโซลาร์ชาร์จเจอร์รับกระแสแค่ประมาณ100วัตต์เท่านั้นเองทั้งที่แดดแรงถ้าเกิดว่ามีการชาร์จจริงเนี่ยเขาจะรับได้ประมาณเกือบ 1K เลยนะครับ1กิโลวัตต์นะแต่เขาเหลือ100วัตต์ตอนแดดแรงมันแปลกๆพอไปเช็คดูอีกทีก็ปรากฏว่าตัว BMS เขาตัดไฟเขาแจ้งว่ามีแบตเตอรี่ก้อนหนึ่งที่เต็มแล้วนะครับเขาพยายามที่จะ Active Balance แบตเตอรี่อยู่ซึ่งก็ไม่ทันเพราะว่าการบาลานซ์แบตเตอรี่มันค่อนข้างช้าพอบาลานซ์เสร็จเกลี่ยเสร็จเขาก็ปล่อยไฟเข้ามาชาร์จใหม่ซึ่งตัวโซลาร์เซลล์ก็จะพุ่งขึ้นไปด้วยประมาณ 800-900 วัตต์แป๊บหนึ่งก็ตัดใหม่นะครับซึ่งมันไม่โอเคผมก็เลยจำเป็นจะต้องใช้วิธีท็อปบาลานซ์ดีกว่านะครับก็ปล่อยให้เขาชาร์จก่อนตอนนี้สัมผัสเช็คดูว่าโอเคไหมมีความร้อนหรือเปล่าไม่มีนะครับทุกอย่างโอเคปล่อยให้เขาอัดกระแสเข้าไปจนถึง 3.65 โวลต์สังเกตได้จากกรณีที่ถ้าเกิดว่าอัดกระแสเข้าไปเต็มแล้วโวลต์เต็มแล้วกระแสจะไม่วิ่งการวิ่งของกระแสจะลดลงเหลือต่ำกว่า100หรือไม่วิ่งเลยนะครับจริงๆก็ถึงเวลาก็ตัดไฟแค่นั้นเองนะครับการทำท็อปบาลานซ์แบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตหรือ LFP ก็ประมาณนี้ครับเป็นไอเดียนะถ้าเกิดใครมีเครื่องชาร์จแบบนี้ที่แม่นยำระดับหนึ่งนะครับก็คือชาร์จด้วยโวลต์แม่นยำแน่ๆเสถียร 3.6 โวลต์นะครับที่เขา CB ก็คือ constant voltage ก็คือโวลต์อยู่ตรงนี้ส่วนกระแสเนี่ยเขาก็จะแวรี่ไปเรื่อยๆขึ้นลงๆนะครับอันนี้เขาเป็นการ constant volt เขาจะมีสัญลักษณ์บอกนี้คือผมตั้งค่าโวลต์ไว้เท่านี้แหละส่วนกระแสเนี่ยก็ชาร์จไปจนเต็มเขาเรียนรู้เองว่าเขาต้องจ่ายกระแสแวรี่ไปเรื่อยๆจนเต็มนะครับเขาก็เลยขึ้นมาแบบนี้ตอนนี้จ่ายอยู่ที่ประมาณ5วัตต์นะครับที่เข้าตรงนี้นะก็โอเคปล่อยไว้แบบนี้นะครับผมตั้งท็อปบาลานซ์เอาไว้ประมาณ 4-5 ชั่วโมงนะครับกะไว้ยาวๆก็พอมาดูอีกทีนึงก็ปรากฏว่าตอนนี้กระแสเขาไม่วิ่งแล้วนะครับค่อนข้างน้อยนะหรือเราจะวางไว้แบบนี้ก็ได้แต่ผมรู้สึกว่ามันน้อยมากแล้วนะครับแล้วก็โวลต์มันขึ้นไปถึง 3.66 แล้วคิดว่าน่าจะเต็มแล้วล่ะผมก็เลยถือโอกาสที่จะหยุดเพียงแค่นี้นะครับหลังจากนั้นเราก็จะเอาแบตเตอรี่ไปประกอบเป็นแบตเตอรี่ก้อน12โวลต์30แอมป์นะครับแล้วก็นำไปใช้งานต่อกับโซลาร์ชาร์จเจอร์การบาลานซ์แบตเตอรี่ง่ายๆก็ประมาณนี้ครับเราใช้ลวดทองแดงพันคั่วเข้าหากันแล้วก็อัดกระแสให้ขึ้นไปถึงท็อปโวลต์เตจนะครับเรามาดูกันว่าตอนนี้หลังจากที่ท็อปแล้วเนี่ยเขาขึ้นไปถึง 3.65 หรือเปล่านะครับเครื่องนี้วัดได้ 3.6 นะก็แสดงว่าโวลต์เขาขึ้นไปจริงๆนะครับแล้วก็ขึ้นไปสูงสุดด้วยเท่าที่เราประเมินด้วยการใช้เครื่องวัดนะครับตอนนี้ก็พร้อมที่จะแกะแบตเตอรี่ไปใช้งานต่อนะครับนี่ก็เป็นวิธีการท็อปบาลานซ์แบตเตอรี่เนื่องจากว่าแบตเตอรี่ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่มือ2นะครับก็เลยรู้สึกว่าเขาจะชาร์จไวแล้วก็แบต
เกือบเต็มมาอยู่แล้วที่ 3.4 โวลต์นะครับพอมาท็อปบาลานซ์ไปก็ใช้เวลานิดเดียวก็ขึ้นไปเป็น 3.66 แล้วนะครับก็มาสั้นๆเพียงประมาณนี้ครับ